สวัสดีครับ onlinemystore.co วันนี้มาแนะนำวิธีการลบภาพพื้นหลังส่วนบุคคลนะครับต้องย้ำว่าวิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะภาพบุคคลนะครับภาพสัตว์สิ่งของวิธีการนี้ใช้ไม่ได้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือ Photoshop ที่เปิดมานี้วันนี้เราไม่ได้แนะนำ Photoshop นะครับมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นเยอะโดยใช้เวลาสั้นๆเพียง5 วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้เวลา5 วินาทีจริงไหมนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Google นะครับนะแล้วเราก็พิมพ์ค้นหาคำว่า remove.bg นะครับแล้วก็กด Search นะครับเราก็จะเจอ www.remove.bg แล้วก็กดเข้าไปเลยครับเราก็จะเห็นเว็บไซต์นะครับธีมสีฟ้านะครับเขาบอกว่า remove background ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับแล้วก็ใช้เวลาใน5 วินาทีนะครับนะวิธีการก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือเลือกรูปภาพนะครับในเครื่องหรือใส่ URL ของรูปภาพนะครับเราไปดูวิธีการแรกกันก่อนที่จะดูวิธีการแรกเรามาดูภาพที่เขาโชว์ไว้ให้ดูนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของภาพเขาตัดมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่สุดยอดมากๆก็คือใช้ในส่วนของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับฝังเข้าในโปรแกรมซึ่งมันทำให้ตัดภาพเนี่ยได้ละเอียดมากๆนะครับทีนี้เราไปดูวิธีการแรกกันก่อนนะครับก็คือเลือกรูปภาพจากเครื่องนะครับเราก็เซิร์ชเข้าไปนะครับอันนี้เตรียมรูปภาพไว้นะครับเป็นภาพหนุ่มเกาหลีนะพระเอกขวัญใจสาวๆนะครับ1 2 3 4 5 วินาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับรูปภาพนะซึ่งถ้าเราดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้นะครับมันจะเป็นพื้นหลังโปร่งนะครับก็ภาพก็จะเป็น PNG นะครับนี่เห็นไหมครับภาพ PNG นะเราก็สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมอย่างอื่นได้นะครับหรือถ้าเราเห็นว่ามันมีบางส่วนที่เขาตัดไม่ละเอียดนะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมี erase นะครับแล้วก็เราสามารถไปลบเพิ่มเติมได้ในกรณีที่ตัดไม่ละเอียดนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฉากหลังนะครับเปลี่ยนฉากหลังโดยเปลี่ยนเป็นสีอื่นเราอยากได้สีนี้นะครับสีแดงนะก็ลองเลือกดูนะครับก็ลองเลือกดูว่าตามใจชอบของแต่ละท่านนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็เลือกภาพอันนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบสีนี้ก็กดโอเคแค่นั้นเองนะครับหรือถ้าอยากจะเปลี่ยนแบ็กกราวด์ฉากหลังนะเราก็เลือกภาพโฟโต้มาเขาก็จะซ้อนด้านหลังให้นะครับอันนี้เราก็เลือกโอเคแล้วก็เซฟนะครับนะทีนี้เราอยากจะทำอย่างอื่นบ้างนะครับเปลี่ยนรูปภาพเราก็รีเซ็ตนะครับกดไปที่รีเซ็ตตัวนี้มันก็จะคืนกลับมาภาพโปร่งหลังนะครับนะเราก็สามารถไปเลือกรูปภาพแล้วก็มาซ้อนข้างหลังได้อันนี้ไปลองกันดูนะครับนะโอเคนะต่อไปนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูในส่วนของภาพที่เขาตัดเสร็จเห็นไหมครับขอบตามลายผมต่างๆนะครับก็ค่อนข้างละเอียดมากนะครับนะไปกันที่วิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ enter URL นะครับซึ่งเราสามารถไปค้นหารูปภาพนะเราอยากจะได้ภาพของใครแล้วก็ลองค้นหานะครับแล้วเราสมมุติยกตัวอย่างนะครับตอนนี้เราค้นหาภาพนักบอลนะครับที่กำลังโด่งดังโมฮัมเหม็ดซาร่าห์นะครับเราอยากจะเอาภาพเขานะครับไปใช้งาน
เราก็ลองดูว่าเลือกสักภาพหนึ่งนะครับเลือกสักภาพหนึ่งพยายามให้เป็นภาพเดี่ยวนะครับเราเลือกครับพอเลือกเสร็จแล้วเราคลิกขวานะครับเราจะเห็นคำว่า copy image address นะครับเราก็คลิกเลยนะครับคลิกที่ copy image address แล้วก็ไปเข้าที่เว็บไซต์กด enter a URL นะครับมันจะเกิดช่องสี่เหลี่ยมมาให้เราใส่นะครับ URL ก็ทางลัดนะครับกด Ctrl V นะครับนะเขาก็จะวางภาพตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็กดนะโอเค1 2 3 4 5นะครับก็เรียบร้อยนะครับจะเลย5ไปนิดนึงก็นะได้ภาพออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือวิธีการที่ลบภาพพื้นหลังแบบง่ายมากๆใช้เวลาสั้นๆนะครับเหมาะกับยุคสมัยที่ต้องการความรวดเร็วนะครับก็ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วเราจะนำเสนอในส่วนของทริคดีๆนะครับในโอกาสถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ